สดีจ้าพี่น้องตัดแต่งดูแลรักษาไม้นะจ๊ะนะพี่น้องนะสวนไม้อรวรรณไม้ดัดนะจ๊ะคนทำสวนก็ชื่อไม้ดอกไม้นะจ๊ะฝากตามฝากไล่ฝากแค่จ้ะพี่น้องขอบคุณผู้ที่เขามารับชมนะจ๊ะขอบคุณผู้ที่เขามาให้กำลังใจเมื่อนี้เขาก็สิพาเฮ็ดเวียกคือเก่านะจ๊ะตัดแต่งไม้นะจ๊ะเราอยู่กับต้นไม้พาตัดพาแต่งดูแลรักษานะจ๊ะพี่น้องทำสวนไม้นะจ๊ะเนาะขายพร้อมนะจ๊ะเฮ็ดไม่ขายจ้ะพี่น้องผู้ลงค้นก็อาจสิบ่ฟังนะจ๊ะเนาะผู้ลงค้นก็คือตะว่าเขาแต่งไม้เลี้ยงไม้ไว้อยู่บ้านนะจ๊ะเนาะเราเลี้ยงไม้ขายเด้อพี่น้องฟังเขาเนี่ยผู้ลงค้นกับบ่ฟังดอกเราเลี้ยงไม้ขายไม้เรามีเป็นสวนนะจ๊ะบ่แม่นว่าเขาปลูกไว้แต่มันงามซื่อๆดิเขาปลูกไว้แต่ขายได้พี่น้องเราปลูกไม้ไว้ขายนะจ๊ะนะเราก็ทำวิธีการตัดแต่งดูแลรักษาให้ดูนะจ๊ะเฮ็ดไตเบิดสุยางแหละพี่น้องทั้งตัดทั้งแต่งดูแลรักษานะจ๊ะเฮ็ดอยู่สวนนี่นะจ๊ะพี่น้องเขาบ่ได้มาเฮ็ดต้นนี้ให้เบิ่งนะพี่น้องเฮ็ดตัดต้นใหญ่พุ่นนี่ผู้ลงคนกับเบิ่งนะจ๊ะนะเบิ่งซื่อๆบ่ฟังเขาเว้านะจ๊ะทำให้ดูตัดแต่งให้ดูนะจ๊ะนะดูแลรักษาให้ดูบางครั้งก็พูดอธิบายคุณลักษณะของเขานะจ๊ะทำยังไงตัดยังไงแต่งยังไงนะจ๊ะนะบางที่เขาก็อธิบายให้ฟังนะจ๊ะบางที่เขาก็บอกอธิบายเขาก็ตัดให้เบิ่งซื่อนะจ๊ะเพราะว่าส่วนมากมันมีคนฟังจ้ะส่วนมากจะไม่มีคนฟังมันนี่ก็สิตัดแต่งให้เบิ่งคือเก่าล่ะตัดแต่งดูแลรักษาไม้ใหญ่นะจ๊ะนะต้นมั่งคั่งจังนี่ตัดแต่งดูแลรักษาไว้ให้เพิ่นไว้ให้เจ้าของเพิ่นมาซื้อกับขายแต่ว่าตัวนี้เขาขายแล้วล่ะจ้ะเขาก็ดูแลไว้ให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะเพิ่นบ่ทันได้มาเอาเขาก็ดูแลไว้จ้ะไม้ต้นนี้เราจะได้ไปส่งเชียงใหม่นะจ๊ะพี่น้องแต่บ่มีกำหนดจ้ะว่ายามใดไม่มีกำหนดค่ะเพิ่นบ่ทันได้สั่งไว้สิให้ไปส่งยามใดนะจ๊ะเนาะซื้อไว้นะจ๊ะเพิ่นซื้อไว้เพิ่นจองไว้จ้ะพี่น้องซื้อไว้จองไว้เขาก็ดูแลไว้นะจ๊ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นยังบ่ทันได้มีเวลาให้เอาไปส่งนะจ๊ะเนาะคันไปส่งเพิ่นก็อยากไปเบิ่งเวลาเขาลงไม้ให้นะจ๊ะพี่น้องบันไดเขาก็มาแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิพาปีนตัดนะจ๊ะคว้าใบมันล้นจ้ะพี่น้องตัด
ตัดใบมันออกแล้วมันก็สิข้างกันถ้าบ่คอมันก็สิแห้งเป็นเฮ็ดเป็นใบแห้งอยู่ทั้งต้นมันบ่งามนะพี่น้องต้นนี้ก็อยู่ข้างๆกันก็เฮ็ดไปน้ำกันเลยค่ะพี่น้องไก่ปลายแหลมเพื่อที่สิได้แย่น่าจะตัดกิ่งที่มันน้อยๆอยู่ในซอกแหลมๆนะคะอยู่ในซอกขั้นกันไก่ปลายบ่แหลมก็แย่เขาตัดบ่ได้นะจ๊ะไม่ต้นนี้ก็ได้พุ่มแล้วล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เอาลงกระถางเฮาก็สิขายทั้งต้นสิล่ะจ้ะ2,500ต้นนี้ต้นสูงต้นนี้เติบจ้ะพี่น้องในตัวนี้สูงประมาณเมตรยี่แต่ต้นนี้นั่นถ้าเห็นเบิ่งดูแล้วนะจ๊ะนะต้นนี้นั่นไม่ต้องพูดถึงสูง2 เมตรค่ะเขาก็ต้องคอยเบิ่งคอยตัดให้มันงามอยู่ตลอดนะจ๊ะนะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นซื้อแล้วบ่แม่นเพิ่นซื้อใหม่เนาะจ้ะเพิ่นซื้อใหม่ที่มันเป็นแล้วเขาก็ต้องรักษาให้มันคงสภาพที่เพิ่นซื้อนะจ๊ะพี่น้องซื้อใหม่เขาถ่ายรูปเพิ่นเบิ่งนะจ๊ะเขาก็ต้องตัดต้องแต่งให้สภาพมันคือเก่านะจ๊ะถ่ายรูปทรงเพิ่นสภาพใดก็ต้องแต่งไว้มันเป็นสภาพนั่นจ้ะพี่น้องมันซื้อเป็นพุ่มอยากจังซี่เขาก็ต้องตัดให้มันเป็นพุ่มไว้เก่าจ้ะเพิ่นซื้อไม่จบแล้วนะจ๊ะเพิ่นซื้อไม่เป็นแล้วซื้อไม่พร้อมที่สิเอาไปประดับบ้านเลยจ้ะพี่น้อง
ให้เรียบตัดให้เรียบให้เป็นพุ่มให้มันเสมอเสร็จแล้วข้างบนว่าพาพี่น้องปีนให้เบิ้งทั้งถือกล้องทั้งจับไม่นอกจากย่านตก ตัดพุ่มนี่เดี๋ยวพุ่มนี่มันก็ม่วนอยู่แหละพี่น้องขั้นเบิ้งน่ะขั้นเทียดน่ะมันนานแล้วเฮ็ดให้ผู้ใดที่เพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นเบิ่งบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ตัดให้เบิ่งดูแลให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้ะพี่น้องพบกันในคลิปหน้าจ้ะ